วัสดีเจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปบอกว่าตั้งเหนือตั้งใต้ตะวันออกตะวันตกวันนี้คนมากินจะป้ามากินยำแมงกะพรุนจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้มี2น้ำจิ้มวันนี้แล้วก็พักพักสลัดอย่างหัวโอ้อย่างหัวมาแตงแล้วก็มีสาลายตัวแล้วก็วันนี้นะนี่มีพักสลัดแก้วอีกนะมีพักสลัดแก้วตัวแต่ว่าตีมันบอกปอเนาะก็เลยเอาใส่นี่ไว้ยิบตั้งดุ่มเอาว่าไว้ตั้งบนได้ก่อนเนาะโอ้ได้อยู่น้อยหนึ่งได้อยู่น้อยหนึ่งมาพอมากินกันเลยมากินด้วยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ชิมก่อนนะเข้าทาได้อยู่แมงกะพรุนนี่นะเป็นอย่างที่ชอบมากเลยเวลาไปกินหมูกระทะนี่นะเนี่ยตักหลายสุดก็คือแมงกะพรุนน้ำจิ้มแหลกน้ำจิ้มซีฟู้ดได้อยู่แล้วก็ต่อมาเวลาตักเป็นอันดับต่อไปนะก็คือสาลายแบบนี้นี่ก่อนล้ำชอบมากเลยสาลายกับล้ำอยู่เด้อเป็นยังไงเนี่ยเวลาครบนะงึดคนมากินไอ้ยังกล้ำไปหมดล้ำเน้นพักสักหน่อยหอมจิ้มสุกี้เราจิ้มสุกี้กับน้ำคนมากินอะไรยังกันล้ำของห้องพักสลัดอย่างพวกนี้หันในท็อปก็เลยยิบมาจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ล้ำให้ดูต้องจิ้มเยิ้มๆเลยใครชอบกินยังคอมเมนต์มาได้เด้อเอามาแชร์
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเราโอ้ยสาหร่ายจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ล้ำกว่าเพราะว่าแมงกะพรุนได้ถึง2น้ำจิ้มอันนี้นะน่าจะเป็นผักปลอดสารพิษเป็นพวกผักเนี่ยเขาปลูกแบบอะไรอย่างก็ไฮโพโดริกมั้งปลูกแบบไร่ดินร้อมมาเลยพี่น้องมากินพร้อมกันใครยังตั้นได้กินข้าวเดี๋ยวคนมากินอะไรยังกันลับตอนใหญ่ลำเดี๋ยวเข้าปากก็ได้นะต้มอย่างนั้นเลยหอมาล้ำกว่าลูกไผ่มากไหมเอาคุณพ่องคอมเมนต์มาได้เลยเจ้าว่าใครมักแมงกะพรุนเอาไปย่างกินจะได้พ่องแต่ละคนเอาไปย่างกินเหมือนกันเนาะบางคนก็เอาไปยำบางคนก็ไปย่างลวกจิ้มอันนี้ก็เอาไปคลุกกับน้ำมันงาครับอย่างก็พี่เขานะแล้วก็มาจิ้ม
แมงกะพรุนเขาเจ้าชอบกินอยู่2แบบแบบแรกก็คือลวกเพราะคือมันสุกมันกรุบกรอบกรุบกรอบเวลาเขาเคี่ยวเนี่ยหงึดอุ้ยล้ำก็แผมแบบหนึ่งคือตุ๋นไปเลยตุ๋นคือแมงกะพรุนนี่เปื่อยไปเลยแล้วก็ญาติเป็นน้ำซุปอู้ล้ำเปื่อนๆผู้เด็กผู้ใหญ่ผู้ละอ่อนคนเฒ่าคนแก่กินได้หมดลองไปญาติกินพอเด้อเอาไปตุ๋นต้มเหมือนแบบเปื่อยๆแล้วแบบล้ำมากเลยอย่างกับเนื้อเปื่อยนี่ใจก็อยากกินกุ้งนะปอมไปนอกเอ้ยแต่แพ้กุ้งข้าเจ้าแพ้กุ้งคลิปข้าเจ้าอยู่มีการกินกุ้งเลยถ้าวันได้กินว่านั่นเป็นเรื่องกุ้งนี่แพ้กุ้งน้ำจืดนะกุ้งทะเลก็มีกุ้งขาวติกินได้นะแต่กินหลายไม่ได้กินหลายก็เป็นเรื่องเหมือนกันกินได้ยังมากมาเกิน3 ตัวถามว่ากินมาเกิน3 ตัวนี่คือผมมีอาการอีกมีกะแค่คอตีบคอเขายังเริ่มตีบแล้วแต่ถ้าเกิดว่ากินกุ้งน้ำจืดกุ้งนี่นะมันอย่าหายใจบ่ออกคอตีบคันขึ้นหน้าขึ้นตามีกระยากัดต้องโอ้มันขยาดไปเลยมันกลัวไปเลยอะเลยบ่กล้ากินแฮมเลยกินกุ้งมาได้เลยใจกินมาได้บ่กล้ากินได้แหละฉันกินได้มันก็กินได้แหละแต่เฮากล้าเสี่ยงนะกินได้อยู่แต่มันบ่ไหวแล้วบ่กล้าเสี่ยงแล้วมันขยาดแล้วแล้วน้ำมันงานี่หอมได้นะบ่ไหวใส่กับข้าวอย่างเท่าย่าเป็นพัดอย่างนี้นะเขาเยอะน้ำมันงาลงไปนี่หอมหอมเขายิงเขาต้มเส้นมีอ่ะต้มแบบเส้นมีน้ำจืดอะนะต้มมีแล้วก็เขาปรุงแบบจืดๆนะไม่ต้องปรุงอย่างนะแค่ใส่แบบว่ารสดีก็ใส่คะน้อก็อีเนี่ยใส่แล้วอันน่ะแล้วก็เจาะน้ำมันงาไปหอมหอมน้ำมันงาอืมอืมมันตึงๆนี่นะครบดึงหงึดฟินขนาดอืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเรามันฟินตัดนี่มันครบหงึดเนี่ยแนวคนมากกินนะคนมากกินอะไรยังกันล้ำรอบนี้พักมดก่อน แต่ว่าไม่ได้กินมื้อนะแม่กับพุ่นเนี่ยตั้งแต่มีโรคโควิดมานี่ร้านหมูกระทะนี่เคยได้ไปกินสักจ้ะน้ำสักกันคนพี่น้องเลยแก่นนี่เนาะพี่น้องได้เห็นเสียงกันก็ดังงึดเนี่ยกินที่นะมันอยู่ที่น้ำจิ้มตัวถ้าน้ำจิ้มหมอล้ำก็ต้องหมอล้ำมาเนาะถ้าน้ำจิ้มล้ำนี่นะโอ้กินอย่างก็ล้ำแนวคนมากกิน
แมวคนมากินเห็นยังก็อยากกินกินยังก็รับมันก็เลยตุยหนุ่ยกวนเนี่ยกันเนี่ยทำขนาดมดลืมพอดูเผ็ดซะหน่อยกันเลยนะคนมากินเผ็ดน้อยเดียวมันกับเผ็ดเราไปน้องเอ้ยมดลืมเรียบร้อยล้ำขนาดแมวคนมากินอะไรยังก็ล้ำวันนี้ก็จะได้กับคนลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเก็บถ้วยเก็บจานเก็บจานไปล่างก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเจ้าจะได้กับฝากช่องนี้ตัวเด้อสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย